สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสารนี้ต่ายขออนุญาตเป็นตัวแทนในการส่งสารถึงทุกดวงจิตมวลมนุษย์สารนี้ต่ายได้มาจากซอสนะคะเราจะเรียกว่าอะไรก็ได้ผู้สร้างซอสพระเจ้าที่เป็นดวงจิตตั้งต้นของทุกๆดวงจิตนะคะแล้วแต่ทุกท่านจะเรียกนะคะซึ่งต่ายได้รับการสื่อสารมาผ่านทางความรู้สึกนะคะว่าจะต้องมาสื่อสารเรื่องนี้ให้ทุกดวงจิตบนโลกมนุษย์นี้ได้รับทราบถึงสารที่เป็นทางให้สำหรับผู้ที่ต้องการรอดจากช่วงกรียุคที่กำลังจะถึงนี้ที่จะเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์นี้นะคะฉะนั้นถ้าใครได้มาฟังสารนี้แปลว่าไม่ได้บังเอิญนะคะท่านได้รับแรงจูงใจได้รับการดลใจให้ต้องได้มารับรู้เรื่องนี้นะคะอันดับแรกแต่ก็จะขอเกริ่นเลยว่าต่ายไม่ได้อิงหรือยึดที่ศาสนาเลยนะคะแล้วต่ายก็ได้มารู้มาเข้าใจถึงแก่นแท้ที่แท้จริงของทั้งพุทธและก็ของทั้งคริสต์นะคะโดยไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลยพระผู้สร้างหรือซอสหรือบาบาหรือพ่อของเราหรือดวงจิตแรกของทุกๆดวงจิตนะคะเขาให้ต่ายมาช่วยอธิบายความช่วยมาสื่อสารให้กับทุกคนที่จะได้ฟังสิ่งนี้ให้ออกจากการยึดติดการเชื่อเดิมๆในชุดความเชื่อเดิมๆที่เป็นของศาสนานะคะแล้วกลับเข้ามาสู่ความจริงแท้ที่แท้จริงของจักรวาลนะคะเดิมต่ายก็ไม่เคยได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเรื่องอะไรเลยนะคะจนได้มาฝึกสมาธิแล้วก็เข้าถึงการสื่อสารสัมผัสได้ของจิตวิญญาณแล้วก็ต่อมาก็สื่อสารกับ Higher Self ได้แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงตอนที่ได้รับการเตือนให้เห็นถึงทางรอดช่วงกรียุคนะคะต่ายก็ได้รับการสื่อสารกับซอสนะคะกับผู้สร้างกับพระผู้เป็นเจ้าอะไรก็ตามแล้วแต่เราจะเรียกนะคะดังนั้นพอต่ายได้รับการสื่อสารแล้วแต่ก็ถามคำถามเยอะมากนะคะแล้วแต่ก็เลยรับปากกับผู้สร้างนะคะว่าเขาให้ต่ายมาช่วยเป็นผู้ส่งสารทางรอดให้กับเพื่อนมนุษย์นะคะโดยเนื้อหาที่จะเล่าจะเป็นเล่าจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะแล้วก็ทุกท่านทุกดวงจิตที่ได้ฟังสิ่งนี้ท่านก็มีหน้าที่พิจารณาข้อมูลแล้วก็เลือกที่จะตัดสินใจนะคะว่าท่านเลือกที่จะปรับเปลี่ยนความคิดความเชื่อและท่านก็คือผู้ที่จะเป็นผู้เลือกให้กับดวงจิตของตัวเองนะคะว่าต้องการรอดจากกรียุคที่กำลังจะถึงนี้หรือเปล่าช่วงเวลาใกล้มากเลยนะคะประมาณ4 ถึง 7 ปีหรืออาจจะ10 ปีนะคะนับจากตั้งแต่ปีปัจจุบันก็ปี2023หรือ2566นะคะตอนนี้ทุกอย่างงวดเข้ามามากแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนมากๆฉะนั้นการสื่อสารนี้ก็เลยจะต้องเร่งรีบที่จะสื่อสารออกไปให้คนจำนวนมากได้รับรู้ข้อมูลชุดนี้นะคะงั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องก่อนที่ต่ายจะมาได้รับรู้รับทราบเรื่องกรียุคนะคะก็คือมีช่วงหนึ่งที่ที่จิตวิญญาณของต่ายนะคะเขาบีบบังคับให้เราต้องตัดสินใจนะคะเรื่อง
การเงินการลงทุนนะคะที่เราไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แล้ววันนั้นก็รู้สึกก่อนที่ตลาดจะลงเยอะมากๆค่ะก็รู้สึกว่ามีลางสังหรณ์ว่าแบบเหมือนหุ้นจะตกเยอะอะไรเงี้ยแล้วพอตอนตลาดเปิดหุ้นก็ตกลงเยอะมากจริงๆนะคะแล้ววันนั้นก็เลยตั้งคำถามไปที่จิตวิญญาณภายในนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงกับเงินพวกนี้ดีแล้วก็ตั้งคำถามยาวต่อไปเลยนะคะว่าแล้วทางสุดท้ายของเรื่องการเงินการลงทุนเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอเพื่อที่ฉันจะได้ตัดสินใจถูกในการดำเนินชีวิตต่อไปและไหนก็ได้รับคำตอบจากจิตวิญญาณภายในเยอะมากนะคะเขาก็ให้ต่ายมาเป็นทั้งคลิปวิดีโอทั้งเป็นบทความแล้วก็ต่ายก็รับข้อมูลเข้ามาหมดนะคะซึ่งทุกอันที่จิตวิญญาณเนี่ยให้ต่ายได้ไปอ่านไปดูแล้วก็จะเอ๊ะอะซึ่งแต่ละพาร์ทที่เราไปอ่านเนี่ยเขาพูดเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับจิตวิญญาณเลยนะคะเขาก็จะพูดเรื่องเศรษฐกิจเขาก็จะพูดเรื่องสงครามเขาพูดเรื่องการเมืองเขาก็จะพูดเรื่องต่างๆนานาบาบาแล้วเราก็ไปเจอพูดเรื่องการฉีดวัคซีนแล้วแล้วแล้วก็ติดตามดูไปเรื่อยๆจนได้รับการเฉลยว่าอ๋อสุดท้ายแล้วระบบการเงินเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากและเพื่อจะ ลบล้างตัวดอลลาร์ทิ้งนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนแท่นพิมพ์เงินใหม่ก็คือเป็นเงินดิจิตอลนะคะ แล้วก็ล้างเงินกระดาษทิ้ง แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะถูกตะล่อมนะคะให้มาใช้เงินในระบบอินเทอร์เน็ต ดังนั้นการที่จะโละของเก่าทิ้งเนี่ยจะต้องใช้สงครามใช้การจลาจลใช้ความโกลาหลนะคะในการเคลียร์ทุกอย่างเหมือนระเบิดบ้านตัวเองทิ้งแล้วก็เพื่อที่จะชูแท่นพิมพ์เงินตัวใหม่ขึ้นมาฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวตัดสินใจให้ต่ายเกิดการแอคชั่นนะคะพอต่ายแอคชั่นแล้วแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนเข้าใจสุดท้ายปลายทางแล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่ต่ายเริ่มตั้งคำถามต่อนะคะว่าทำไมต้องไปใช้เงินดิจิตอลหรอก็ไปได้คำตอบมาอีกว่าเพราะว่าเงินดิจิตอลนั้นจะบังคับให้ทุกคนเนี่ยถูกคอนโทรลได้ง่ายทุกคนจะต้องเอ่อค่อยๆถูกฝังชิปแล้วก็ค่อยๆไม่ว่าด้วยกระบวนการไหนอาจจะเป็นเอ่ออาจจะมีปล่อยโควิดรอบใหม่หรืออาจจะเป็นการตะล่อมว่าเราจะมีระบบดิจิตอลมีระบบ ID ID บัตรประชาชนที่เชื่อมให้ทุกคนมาฝังชิปก็จะสะดวกขึ้นเดินทางง่ายขึ้นระหว่างประเทศใช้แทน ID ใช้แทนบัตร ATM อะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายถ้าเข้าสู่สงครามจะเกิดสงครามปุ๊บเขาก็จะใช้จุดนี้สร้างความกลัวความโกลาหลว่าให้มาฝังชิปกันทุกคนก็จะได้ปลอดภัยจะได้ตามหาเจอจะได้ไปช่วยเหลือได้อะไรประมาณนี้ซึ่งการฝังชิปนั้นน่ะเป็นเบื้องหลังของการยินยอมที่จะเป็นทาสนะคะเพราะว่าชิปที่ว่านี้จะเปลี่ยนแปลงเข้าไปถึงเลเวลระดับจิตวิญญาณของทุกคนที่จะไม่เป็นอิสระต่อไปนะคะพอต่ายได้รู้คำตอบนี้นะคะแต่ก็รู้สึกแบบสั่นสะเทือนมากแล้วก็วันนั้นก็รู้สึกเศร้ามากรู้สึกงงกับชีวิตรู้สึกว่าอะไรวะมันจะจบกันแบบนี้หรอแล้วแต่ก็เห็นภาพว่าเฮ้ย
แล้วทั้งหมดชีวิตที่ผ่านมานี่คือมันทุกคนก็จะต้องโดนตะล่อมแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างงงๆงวยๆแล้วก็จบด้วยความอนาถไปเป็นทาสระบบการเงินที่เขาบีบบังคับด้วยเงินดิจิทัลอย่างนั้นหรอ แล้วไม่นานแต่ก็เลยตั้งคำถามต่อว่า แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะทำไมตอนนั้นต่ายยังไม่ได้เชื่อมกับผู้สร้างนะคะตอนนั้นต่ายตั้งคำถามในจิตวิญญาณว่า แล้วทำไมผู้ที่สร้างโลกเนี้ยเขาถึงยอมให้มันเป็นแบบนี้นะตอนนั้นเป็นคำถามที่ถึงจุดที่งงชีวิตมากๆว่าเขาก็จะยอมให้เราโดนรังแกบีบคั้นกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอตอนนั้นตั้งคำถามแบบนี้เลยนะเพราะว่าต้องการหาทางออกให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับทุกคนด้วยเพราะว่าตอนนี้รู้สึกเลยว่านี่เราไม่มีทางเลือกอะไรเลยเหรอแล้วไม่นานแต่ก็ได้เจอเอ่อไปเจอไปเจอคำเฉลยจากการไปดู YouTube เขาเล่าเรื่องปฐมกาลก่อนเกิดโลกซึ่งเขาก็เล่าจากคัมภีร์ของพระคริสต์ซึ่งต่ายเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องของทางคริสตศาสนาคริสต์เลยแล้วแต่ก็ได้ไปฟังแต่ว่าแต่ฟังแบบไม่ได้อิงศาสนาค่ะคือฟังเอาข้อความข้อมูลจำได้ว่าคลิปนั้นเป็นคลิปเหมือนการสร้างโลกแต่เขาเป็นคลิปที่ทำเพื่ออธิบายพระคัมภีร์นะแต่ว่าคลิปนั้นตอบเรามาว่าบทปฐมกาลแต่ละอันสร้างโลกมายังไงบ้างจนเกิดเป็นมนุษย์แล้วจนมนุษย์โดนล่อลวงด้วยมารพอมนุษย์โดนล่อลวงด้วยมารจากนั้นผู้สร้างก็ได้ลงโทษให้ลูกหลานของมนุษย์กับลูกหลานของมารนั้นจะต้องเป็นปฏิปักษ์กันไปตลอดจนถึงยุคสุดท้ายแล้วเขาก็จะมาล้างไพ่เกมนี้อีกทีหนึ่งแล้วแต่ก็ขนลุกมากว่าคือเขาให้คำตอบก็คือให้คำตอบชัดมากว่าที่มันเป็นกันอยู่ทุกวันเนี้ยให้เรานึกภาพว่าเรากำลังดูซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งแล้วภาคแบบมันยาวมากไม่รู้กี่บทกี่ตอนแต่บังเอิญเรามาเกิดในช่วงตอนท้ายของบทละครที่เขาเขียนตั้งแต่ต้นเรื่องตั้งแต่เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วเขาเขียนบทตั้งต้นมาว่าต้นเรื่องเป็นยังไงกลางเรื่องเป็นยังไงตอนจบจะเป็นยังไงแล้วตอนจบมันจะออกมาประมาณนี้นะซึ่งมันอยู่ในการเฉลยในคัมภีร์ของพระคริสต์ซึ่งเราก็เป็นพุทธตามทะเบียนบ้านแต่ว่าเราเป็นคนฝึกสมาธิแล้วก็ไม่ได้ไปเน้นอิงเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับศาสนาอะไรเลยเป็นคนที่อยู่ตรงกลางไม่ได้อิงศาสนาแต่ว่ารับฟังข้อมูลอะไรที่มันเป็นประโยชน์เราก็รับได้หมดเราไม่ได้อคติใดๆพอได้รู้ว่าอ้าวซีรีส์เกาหลีอันยาวนานนี้เรามาอยู่ช่วงปลายแล้วนี่ว่าเพราะว่าได้ไปรู้เรื่องวิวรณ์ที่เขาเขียนเฉลยท่อนปลายยุคสุดท้ายของโลกว่ามันจะมีสัญญาณอะไรบ้างบลาบลาบลาแต่1 2 3 4 5 6
จะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างบนโลกก็ไล่มาแล้วมันก็ตรงมากแล้วเราก็ฟังแบบคนที่ไม่ได้อิงศาสนานะแต่เราฟังแล้วก็เราก็รับข้อมูลแล้วก็มาวิเคราะห์บนโลกของความเป็นจริงบนโลกมนุษย์อะว่ามันจริงอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่แล้วกำลังศึกษาอยู่ไม่นานมั้งก็ปรากฏว่าไปเข้าคลาสสมาธิที่เขาแบบมีประชุมเชิญเชิญแขกรับเชิญมาพูดให้ฟังแล้วบังเอิญเข้าไปพอดีเขาดันพูดเรื่องหัวข้อว่าเราได้เข้าสู่กรียุคอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นและในกลุ่มก็พาทุกคนกล่าวคำปวารณาร่วมกันเพื่อตั้งจิตมวลรวมไม่ต้องไปเกิดในช่วงกรียุคแล้วก็ในกลุ่มของผู้ที่มาเป็นผู้พากล่าวคำปวารณาเขาก็ได้รับสารมาจากแองเจิลเขาก็บอกว่านี่คือทางรอดที่เบื้องบนให้มาสู่เหล่าดวงจิตของมนุษย์เพราะว่าจุดที่จะเกิดกี่ยุคนั้นเขาจะดับพระอาทิตย์พอฟังเขาว่าดับพระอาทิตย์คือรู้สึกแบบโหตรงมากมันดันไปตรงกับคัมภีร์พระคริสต์ที่เราไปเจอในเรื่องวิวรณ์ทั้งที่คนที่มาในกลุ่มสมาธิก็ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้รู้จักอะไรกันสักอย่างเลยแล้วพออยู่ในกลุ่มนั้นก็เริ่มพากล่าวคำปวารณาร่วมกันแล้วก็ขนลุกมากเพราะว่าการกล่าวคำบทนั้นอะเป็นการตั้งจิตจริงๆว่าเราไม่ต้องการที่จะให้จิตของเราอะไปเกิดในช่วงกี่ยุคช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดวงจิตของมนุษย์อย่างแท้จริงอะจะเหลืออยู่น้อยมากแล้วดวงจิตที่มาเกิดในร่างกายมนุษย์นั้นส่วนมากจะเป็นจิตที่เป็นมาจากเบื้องล่างอะที่เขามาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเขาจะไม่มีสามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์เขาจะไม่ได้รู้สึกถูกผิดชอบชั่วดีฉะนั้นดวงจิตที่เป็นมนุษย์แท้จริงนั้นน่ะจะรับจุดนั้นไม่ได้มากๆซึ่งในโลกตอนเนี้ยที่เราอยู่กันเนี่ยเราก็เห็นแบบชัดเจนเลยว่ามันเริ่มเป็นอย่างนั้นแล้วคนฆ่ากันตายง่ายมากคนไม่รู้ผิดชอบชั่วดีมันเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าอีหยังวะกับโลกกับมวลมนุษย์ว่าเขากล้าทำกันได้ขนาดนี้เลยเหรอคือคำว่าสามัญสำนึกของมนุษย์อะมันหายไปแบบอย่างชัดเจนจริงๆแล้วมันก็ตรงกันแล้วการกล่าวคำปรารถนานั้นก็ทรงพลังมากแล้วพอได้กล่าวร่วมกับเพื่อนๆในกลุ่มนะคะก็รู้สึกขนลุกไปทั้งตัวแล้วเขาก็ให้เราเหมือนน้อมถึงผู้สร้างนะคะแล้วก็เพื่อส่งการกล่าวคำปรารถนาร่วมกันว่าทุกๆดวงจิตในที่นี้ไม่ขอที่จะไปเกิดหรือไปรับรู้ช่วงกี่ยุคต่างๆเพื่อไม่ให้มีพลังงานกรรมเก็บเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับดวงจิตของเราเพราะการรอดที่แท้จริงคือการรอดที่ดวงจิตนะคะไม่ใช่ที่กายเพราะแท้จริงแล้วเรามาด้วยดวงจิตเรามาใช้กายนี้แค่เพียงชั่วคราวฉะนั้นดวงจิตของเราอ่ะจะต้องรอดนะคะดังนั้นในคลิปที่2นะคะต่ายก็เลยจะเอาคลิปการกล่าวคำปวารณานะคะมาให้ทุกคนที่ต้องการที่จะอยู่รอดในช่วงกรียุคนี้นะคะได้นำไปกล่าวร่วมกันนะคะที่ต้องใช้คำว่าร่วมกันเพราะว่าการทำร่วมกันด้วยดวงจิตจำนวนมากนะคะจะเป็นการ
ตั้งจิตสัญญาที่มีพลังอำนาจเป็นจิตมวลรวมที่ต้องการรวมกันเพื่อส่งแสงสว่างนะคะไม่ได้ทำเพื่อใครคนหนึ่งโดยเฉพาะแต่เป็นการร่วมกันทุกดวงจิตให้แสงสว่างเพื่อความอยู่รอดความต้องการรอดของทุกๆดวงจิตที่เป็นผู้ตัดสินใจเลือกนะคะที่จะเป็นผู้รอดอันนี้คือสารที่ผู้สร้างให้มาอย่างเด่นชัดมากๆถ้าไม่ให้สารนี้มาแปลว่ายังไม่ถึงเวลานะคะแต่ตอนนี้ทุกคนที่ได้รับสารจากทุกๆแหล่งโดยไม่ได้รู้จักกันไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันแต่ต่างทุกศาสตร์ทุกสายต่างพูดเหมือนกันต่างได้รับนิมิตเหมือนกันอันนี้ต่ายก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าผู้สร้างกำลังกระจายทางรอดให้กับทุกๆดวงจิตฉะนั้นดวงจิตไหนที่ได้รับข้อมูลข่าวสารนั้นแล้วรู้สึกเอ๊ะอะแล้วเลือกที่จะเป็นผู้รอดไม่เลือกที่จะปัดผ่านเลยไปเขารู้สึกว่ามีอะไรกระตุ้นในจิตในใจว่าอันเนี้ยมันสำคัญกับดวงจิตเขาและเขาต้องการตื่นรู้ต้องการเป็นผู้รอดดวงจิตนั้นก็จะได้มากล่าวคำปวารณานี้ร่วมกันนะคะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะรอดในช่วงกรียุคนะคะ